ย่าขย่าขย่าในถ้วยนี้คือบอดี้คีช็อกโกแลตเย้วันนี้ใส่น้ำเยอะไปหน่อยแต่ก็ยังอร่อยนะดูสิบอดี้คีช็อกโกแลตเหมือนไปคาเฟ่ยามเช้าเลยชิลมาก